สูบออกครับสูบน้ำระบายน้ำแล้วน่าพาเดินดูหน่อยการระบายน้ำเพราะว่าในช่วง2-3 ชั่วโมงก็เรียบร้อยครับระบายน้ำน่าจะหมดแล้วครับสนับสนุนโดย KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ สวนสัตว์ขอนแก่น